สวัสดีครับวันก่อนผมก็ไปเห็นโพสต์ของเพจอีจันอันหนึ่งที่ดูน่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของคนญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อคุณโชโงะโยชิดะเขาเนี่ยมีภาวะนิ้วปุ้มก็คือตรงปลายนิ้วของเขาทุกนิ้วเลยนะครับมันจะมีการปูดโปนขึ้นมาเหมือนกับไม้กลองนะครับแล้ววัยเด็กเขาก็โดนล้อโดนเพื่อนรังเกียจนะครับสารพัดเลยทีเดียวแต่ว่าเขาก็พลิกเอาปมด้อยของตัวเองเนี่ยกลายมาเป็นจุดเด่นซึ่งจนปัจจุบันนี้นะครับเขาก็เป็นช่างผมที่ดังมากในนาโกย่าของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เรียงคิวกันมาหาเขาเพราะว่าเขามีนิ้วอันที่พิเศษมากสำหรับสระผมโดยเฉพาะเขาก็มีการโฆษณาแบบนั้นนะครับทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมาภาวะนิ้วปุ้มนี้มันคืออะไรนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าลงลึกให้ฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับเรื่องของนิ้วปุ้มเนี่ยภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกมันว่า clubbing นะครับ clubbing ก็คือเป็นภาวะปลายนิ้วเนี่ยมันปูดขึ้นมานะครับผมก็เอารูปให้ดูแบบนี้นะครับทีนี้ไอ้ clubbing เนี่ยนะครับมันแบ่งเป็น2 อย่างด้วยกันอย่างแรกคือเป็นตั้งแต่กำเนิดเพราะว่ามีความผิดปกติทางพันธุกรรมบางอย่างกรณีของคุณโชโงะเนี่ยเขาก็เป็นแต่กำเนิดเป็นจากพันธุกรรมกับอีกแบบหนึ่งซึ่งเราจะเจอได้บ่อยมากกว่าก็คือแบบที่มีเหตุผลหรือสาเหตุต่างๆนะครับผมขอเริ่มต้นด้วยแบบชนิดที่มันเป็นสาเหตุอะไรสักอย่างก่อนนะภาวะนิ้วปุ้มหรือ clubbing เนี่ยทางการแพทย์เราจะมีโรคนะครับมีชื่อว่า hypertrophic osteoarthropathy นะครับ hypertrophic แปลว่ามันใหญ่ขึ้นกว่าปกติ osteo คือกระดูกแข็งนะครับ arthropathy คือข้อมีการผิดรูปอักเสบนะครับ hypertrophic osteoarthropathy นะครับแบ่งเป็น2 อย่างแรกเกิดตั้งแต่กำเนิดเราเรียกว่า primary นะครับถ้าเกิดที่หลังเราจะเรียกว่า secondary ชนิดที่มันมีสาเหตุทีนี้ไอ้เกิดทีหลังเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นตอนที่เราอายุเยอะแล้วนะครับแล้วมันมีสาเหตุต่างๆนานาอะไรบ้างนะครับอย่างแรกถ้าเกิดว่าเรียนหมอเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้เลยว่าถ้าโรคปอดหลายๆโรคมันจะทำให้เกิดภาวะนิ้วปุ้มขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่นโรคปอดเป็นพังผืดนะครับ idiopathic pulmonary fibrosis นะครับโรคมีหนองอยู่ในปอดนะครับอาจจะเป็นหนองเป็นเรียกว่าเป็น cavitary lesion ก็ได้นะครับเป็นโพรงนะครับพวกนี้เกิดจากเชื้อวัณโรคก็ได้เชื้อวัณโรคเทียมที่เราเรียกว่า non-tuberculous mycobacterium ก็ได้นะครับหรือเป็นเชื้อราบางชนิดที่มันเป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะฮะหนองในปอดหรือที่เราเรียกว่า lung abscess ก็เป็นแบบนั้นได้นะหรือบางคนมีหนองในช่องเยื่อหุ้มปอดที่เป็นเรื้อรังหรือที่เราเรียกว่าchronic empyema ก็สามารถเกิดแบบนั้นได้แต่นะครับตรงนี้สำคัญมากสำหรับนักเรียนแพทย์เพราะว่าหลายคนจะพลาดนะครับคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าภาวะ COPD หรือภาวะปอดอุดกั้นเรื้อรังมันทำให้เกิดนิ้วปุ้มได้คำตอบก็คือไม่ได้นะครับไม่ได้นะถ้าเราเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังแล้วมีนิ้วปุ้มเราต้องสงสัยมะเร็งปอดเสมอก่อนเลยนะครับเราจะไปคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเพราะว่าเรามีโรคปอดเรื้อรังเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรัง COPD แล้วทำให้เป็นนิ้วปุ้มไม่ได้นะครับคุณต้องไปหาโรคมะเร็งก่อนด้วยนะครับนี่เป็นอันที่1จากโรคปอดอันที่2ที่เจอบ่อยคือโรคหัวใจโดยเฉพาะโรคหัวใจที่เป็นตั้งแต่กำเนิดแล้วก็มีภาวะตัวเขียวร่วมด้วยเราจะเรียกว่า cyanotic congenital heart disease นะครับคือเราเกิดมาแล้วมันมีภาวะตัวเขียวจากการที่มันมีการรั่วของระบบหลอดเลือดดำไปที่หลอดเลือดแดงทำให้ตัวมันเขียวขึ้นนะครับคนที่มีลิ้นหัวใจเกิดการติดเชื้อที่เราเรียกว่า infective endocarditis นะครับหรือบางคนมีการโป่งพองของหลอดเลือดแดง aorta ที่เรียกว่า aortic aneurysm พวกนี้ก็สามารถที่จะทำให้เกิดภาวะนิ้วปุ้มขึ้นมาได้นะอันที่3มะเร็งอย่างที่เมื่อกี้บอกไปมะเร็งอะไรบ้างมะเร็งในทางเดินอาหารมะเร็งหลอดอาหารมะเร็งต่อมน้ำเหลืองลิมโฟมานะครับมะเร็งปอดนะครับมะเร็งปอดเนี่ยหลายอย่างทำให้มันมีภาวะนิ้วปุ้มขึ้นมาได้เลยนะดังนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษว่ามันเป็นภาวะจากมะเร็งจริงหรือเปล่านะครับอันที่4โรคทางเดินอาหารเช่นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังนะครับ inflammatory bowel disease อันนี้ทำให้เกิดภาวะนิ้วปุ้มได้คนที่มีตับแข็งโดยเฉพาะตับแข็งจากการกินแอลกอฮอล์นะครับ alcoholic cirrhosis ก็สามารถทำให้มีภาวะนิ้วปุ้มขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับนี่
ตรงนี้เป็นโรคเกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารหรือบางคนน่ะมันมีมะเร็งอยู่ในทางเดินอาหารก็สามารถเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะอีกอันนึงที่เราเจอก็คือจากการใช้ยาบางคนเนี่ยกินยาถ่ายเป็นประจำต่อเนื่องกันนานๆก็จะเกิดภาวะนิ้วปุ้มขึ้นมาได้นะฮะบางทีถ้าเราไปเจอคนพวกนี้เราต้องซักประวัติด้วยเราใช้ยาถ่ายเป็นประจำนานๆหรือเปล่านะครับในรายงานการศึกษาเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นยาถ่ายอะไรนะแต่มันสามารถทำให้เกิดภาวะนิ้วปุ้มได้เหมือนกันนะอีก2อย่างซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยเจอและอย่างแรกก็คือการให้โปรสตาแกลนดินนะครับเข้าไปในร่างกายเยอะๆนะพวกนี้ก็จะเกิดภาวะนิ้วปุ้มได้ซึ่งส่วนใหญ่จะเจอในคนที่มีโรคความดันในปอดสูงแล้วเรารักษาด้วยการใช้ยากลุ่มโปรสตาแกลนดินเนี่ยเข้าไปในเส้นเลือดนะซึ่งประเทศไทยไม่มีหรอกครับเพราะว่ายาตัวนี้มันไม่มีในประเทศไทยอีกยาอีกตัวหนึ่งก็คือยาตัวที่เราเรียกว่าอินเตอร์เฟอรอนนะครับอินเตอร์เฟอรอนกัมมา 2A นะไม่ใช่อินเตอร์เฟอรอนอัลฟานะครับตัวนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้แล้วเหมือนกันดังนั้นก็โอกาสเจอน้อยนะครับงั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นภาวะนิ้วปุ้มซึ่งมันเกิดจากอะไรสักอย่างนะครับเรามีชื่อเรียกเก๋ๆด้วยนะเก๋ๆในทางการแพทย์เราอาจจะชื่อยาวนิดนึงนะครับมันชื่อ Pierre-Marie Bamberger disease นะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยประมาณสักปี18สักระอย่างเนี่ยนะครับมีคน2คนเขารายงานภาวะนิ้วปุ้มกันไว้คนหนึ่งก็คือคุณ Pierre-Marie อีกคนหนึ่งชื่อยูจีนวอนแบมเบอร์เกอร์นะครับเขาก็2คนนี้รายงานเคสคล้ายๆกันเขาเลยเอามาตั้งชื่อเป็นโรคนี้ชื่อว่า Pierre-Marie Bamberger นะครับ Pierre-Marie Bamberger disease นะอันนี้คือเป็นแบบที่เกิดจากสาเหตุอะไรสักอย่างส่วนเหตุผลที่ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับมีการศึกษาคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับภาวะที่มีสารอยู่2ตัวแรกก็คือ PDGF นะครับ Platelet Derived Growth Factor กับตัวที่2คือ VEGF นะครับ Vascular Endothelial Growth Factor 2ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะถูกสร้างขึ้นมามากกว่าปกติแล้วก็ไม่โดนทำลายโดยร่างกายนะครับมันก็เลยสามารถไปสู่หลอดเลือดส่วนปลายที่ปลายนิ้วได้ทำให้ปลายนิ้วมันป่องปุ้มออกมาเหมือนไม้ตีกลองนะครับแต่ว่าเหตุผลที่ทำให้มันสร้างมากผิดปกติหรือว่ามันไม่มีการทำลายเนี่ยอันเนี้ยยังไม่แน่ใจว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับภาวะพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าไอตัว platelet derived growth factor เนี่ยมันถูกสร้างมาจากเซลล์ตัวหนึ่งเราเรียกว่า megakaryocyte นะครับที่ปกติมันควรอยู่ในไขกระดูกนะแต่พวกนี้มันออกมาอยู่ในหลอดเลือดเราแล้วก็สร้างได้ด้วยนะมันก็สารตัวนี้ไปอุดอยู่ตรงปลายนิ้วทำให้ปลายนิ้วมันโตขึ้นมานะครับอีกอย่างที่เราเจอก็คือvascular endothelial growth factor หรือ VEGF ตัวนี้ก็ทำให้เส้นเลือดบริเวณตรงนี้มันมีความหนาตัวมีปริมาณมากขึ้นทำให้ตรงบริเวณนี้มันป่องขึ้นเช่นกันนะครับแล้วโดยทั่วไปเนี่ยไอสารพวกนี้มันจะต้องโดนทำลายในปอดหรือไม่ฉะนั้นก็ในตับดังนั้นคนที่มีโรคปอดหรือโรคตับที่เลือดมันสามารถผ่านจากฝั่งเส้นเลือดดำไปเส้นเลือดแดงได้โดยตรงโดยที่ไม่ผ่านระหว่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดการที่สารเหล่านี้ข้ามไปสู่หลอดเลือดแดงแล้วก็ไปสู่ส่วนปลายของนิ้วได้นะครับนั่นคือกลไกการเกิดที่ปัจจุบันเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นลองมาถึงกรณีที่มันเกิดขึ้นโดยพันธุกรรมแบบกรณีของคุณโชโงะโยชิดะบ้างเกิดได้ยังไงนะครับอันนี้ถ้าใครไปอ่านตามเพจของอีจันเนี่ยเขาจะบอกว่าคนญี่ปุ่นคนนี้โดนวินิจฉัยว่าเป็นโรค PDP นะครับ Pachydermoperiostosis นะครับ Pachy แปลว่าหนา Dermo ผิวหนังนะครับผิวหนังมันจะหนาขึ้นมา Periostosis ก็คือเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆกระดูกมันมีการหนาตัวขึ้นนะครับ PDP ซึ่งไอ้ PDP เนี่ยมันแยกย่อยเป็นหลายชนิดเหมือนกันแล้วมันก็มีสาเหตุจากพันธุกรรมหลายๆอย่างนะครับมันจะมียีน2ตัวที่เราทำให้เกิดภาวะนี้ได้นะครับยีนตัวที่1นะครับมันชื่อว่า hydroxy prostaglandin dehydrogenase นะครับยีนอีกตัวหนึ่งชื่อ SLCO2A1 ชื่อยาวมากนะครับมันจะชื่อเป็น solute carrier anion transporter family 2A1 ยาวมากไอ้ยีนพวกนี้เนี่ยเวลามันมีความผิดปกติแล้วสิ่งที่มันจะทำให้เกิดขึ้นได้นะครับมีต่างๆนานาก็คือข้อแรกกระดูกโดยเฉพาะส่วนปลายอาจจะมีการหนาตัวขึ้นนะครับแล้วรอบๆกระดูกหรือ periostosis เนี่ยมันจะมีการหนาขึ้นเหมือนกันนะครับผิวหนังก็จะหนาขึ้นได้อาจจะหนาขึ้นบริเวณหน้าบริเวณข้างหลังหัวนะครับแล้วก็มีภาวะเหงื่อออกมากกว่าปกติได้นะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันไม่จำเป็นจะต้องมีครบทุกอาการนะครับเราแบ่งพวกนี้เป็น3อย่างแบบแรกเรียกว่า complete form ก็คือมีครบทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้เลยนิ้วปุ้มแล้วไม่ใช่แค่ปุ้มอย่างเดียวไอ้นิ้วตรงนี้มันหนาขึ้นใหญ่ขึ้นด้วยนะครับหนาขึ้นใหญ่ขึ้นซึ่งถ้ามันมีภาวะเนี้ยเราอาจจะต้องไปแยกจากโรคบางชนิดเช่นบางคนเคยได้ยินผมวิเคราะห์เรื่องของโรคอะโครเมกาลีนะครับที่ตอนนั้นพูดไปในแง่ของเคสมนุษย์โบราณซึ่งมันไม่ใช่มนุษย์โบราณจริงๆนะที่ตอนนั้นหมอปลาเขาไปเจอเคสคนหนึ่งก็สงสัยว่าเป็นมนุษย์โบราณแต่ไม่ใช่อันนั้นเนี่ยคือเป็นโรคอะโครเมกาลีนะครับก็คือจะมีนิ้วใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับต้องไปแยกอีกจากโรคหนึ่งคือโรคไทรอยด์เป็นพิษเราจะมีภาวะหนึ่งเรียกว่าไทรอยด์เอโครแพคคีเอโครแปลว่าปลายแพคคีแปลว่าหนานะครับไทรอยด์เอโครแพคคีก็คือเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษนี่แหละแต่มันทำให้นิ้วเนี่ยมันหนาเหมือนไส้กรอกหนาๆอ้วนๆขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับก็ต้องไปแยกจากภาวะพวกนั้นด้วยเหมือนกันบางคนเป็นซิฟิลิสเนี่ยก็อาจจะมีการอักเสบของเนื้อเยื่อรอบๆกระดูกก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเจอซิฟิลิสที่แบบรุนแรงขนาดนั้นนะครับงั้น complete form คือเป็นครบทุกอย่างเลยทั้งกระดูกมันหนาด้วยปลายนิ้วปุ้มด้วยมีเหงื่อออกเยอะปกติด้วยนะครับเยอะมากกว่าปกติด้วยภาวะนี้เนี่ยมีชื่อเล่นอีกเหมือนกันในทางการแพทย์เราชอบชื่อเล่นมากเลยนะครับแล้วอาจารย์ก็ชอบถามนะครับชื่อ Touraine Solente Gole Syndrome นะนี่มีครบทุกอย่างนะแต่ถ้ามีไม่ครบล่ะเช่นมันอาจจะมีเฉพาะเรื่องของผิวหนังมีเรื่องของกระดูกเป็นหลักแต่ผิวหนังไม่ค่อยมีไอ้คนพวกเนี้ยถ้ามีผิวหนังร่วมด้วยนะบางคนมีเปลือกตาที่หนาขึ้นหน้าก็อาจจะหนาผิวหนังที่หน้าก็หนานะครับและอาจจะมีสิวมีอะไรพวกนี้เยอะขึ้นกว่าปกติได้บางคนมีปวดข้อมีอะไรพวกนี้ร่วมมาด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีผิวหนังมีเฉพาะกระดูกอย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะกระดูกส่วนหัวเนี่ยบางคนเด็กเนี่ยกระโหลกของเราเนี่ยมันจะมีกระดูกหลายๆชิ้นต่อกันแล้วระหว่างกระดูกเนี่ยมันจะต้องมีการเชื่อมติดกันแต่เด็กพวกนี้กระดูกมันไม่ค่อยเชื่อมติดกันมันก็จะเปิดอย่างนี้อยู่นะครับหรือมันเชื่อมติดกันช้านะพวกนี้ก็คือเป็นภาวะอีกอันหนึ่งเราเรียกว่า Currarino syndrome นะ Currarino syndrome ก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งของโรค PDP แต่คราวนี้ล่ะแล้วมาถึงกรณีของคุณโยชิดะเฮ้ยโชโงะโยชิดะนี่เขาเป็นแบบไหนผมมองในรูปเนี่ยเห็นที่หน้าเขานะครับหน้าเขาดูเป็นปกติดีไม่มีการหนาตัวของผิวหนังให้ผมเห็นชัดๆแต่มันมีนิ้วโป้งแบบชัดเจนแล้วก็นิ้วตรงข้อตรงนี้มีการหนาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับน่าจะมีแต่ปัญหาเรื่องของกระดูกเป็นหลักเรื่องของผิวเนี่ยไม่ค่อยมีมันก็จะมีอันหนึ่งเรียกว่า form frucht นะครับ form frucht รู้สึกว่าจะเป็นภาษาไม่เยอรมันก็ฝรั่งเศสอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับมันแปลว่า atypical finding ก็คือไม่ครบแปลกๆเจอไม่ได้ครบทุกอย่างพวกนี้ก็จะมีเฉพาะนิ้วปุ้มอย่างเดียวได้นะครับแล้วจากในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคุณโชโงะโยชิดะเนี่ยมีอาการนิ้วมันปูดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประถมซึ่งก็เข้าได้กับคนที่เป็นในตอนเด็กๆแล้วก็มาแสดงให้เห็นตอนโตแล้วพวกนี้พอมันโตเต็มที่มันไม่โตไปกว่านั้นแล้วนะซึ่งแตกต่างจากพวกที่มีสาเหตุเช่นมะเร็งนะครับโรคปอดโรคหัวใจอะไรพวกนี้ที่มันปูดขึ้นมาแล้วนี่มันจะปูดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไปรักษาโรคต้นทางหายนะครับนั้นของคุณโยชิดะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นฟอร์มฟรุชนี่มากที่สุดนะครับทีนี้ถ้าสำหรับนักเรียนแพทย์เนี่ยบางทีเขาจะไปเจอมันจะมี PDP ที่แบบแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับPDP แปลกๆตัวเนี้ยมันก็จะมีอาการตัวเยื่อหุ้มตาตรงที่เราเรียกว่าคอเนียหรือกระจกตาเนี่ยมันขุ่นนะครับเรียกว่า corneal leucoma นะครับตรงนี้มันขุ่นไปนะครับแล้วก็มีอาการอย่างอื่นครบนะฮะพวกนี้เราจะเรียกว่า Rosenfeld-Kleffer syndrome นะครับเป็น PDP ที่แปลกๆนะครับเราก็จะเจอแบบนี้ได้นะดังนั้นเนี่ยก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากเอาพวกนี้มาเล่าให้ฟังแล้วก็มีชื่อแปลกๆให้เราสนุกสนานเล่นนะฮะทีนี้ถามว่าแล้วเป็นแล้วมันยังไงต่อมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับต้องบอกว่าไม่ได้มีปัญหากันทุกคนแต่บางคนจะมีปัญหาคือถ้ามันมีการเจริญเติบโตของกระดูกที่กระโหลกศีรษะมากๆเนี่ยมันอาจจะไปกดเส้นประสาทบางเส้นได้ทำให้เส้นพวกนั้นมันมีปัญหามันอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับบางคนก็มีปัญหาเรื่องของความสวยงามเช่นนิ้วปุ้มอาจจะดูน่าเกลียดนะครับบางคนมีอาการปวดข้อนะครับบางคนมีอาการผื่นที่เป็นสิวหรือว่าผิวหนังที่มันหนาขึ้นมานะครับแล้วเรารักษายังไงถ้าคุณมีอาการปวดเจ็บพวกนี้
การใช้ยากลุ่ม NSAID นะครับหรือ non-steroidal anti-inflammatory drugs เช่น ibuprofen naproxen diclofenac พวกนี้ก็จะสามารถช่วยลดอาการปวดได้หรือเราจะใช้ยากลุ่มที่ใช้รักษาเกาต์ชื่อยาโคชิซินพวกนี้ก็สามารถลดอาการเหล่านี้ได้ถ้าอาการเรื่องของผิวหนังที่มันเป็นผิวหนังที่หนาขึ้นหรือมีสิวพวกนี้การใช้ยากลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นไอโซเทตโนอินตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ซึ่งหมอผิวหนังก็จะเป็นคนที่ใช้ยากลุ่มนี้บ่อยมากๆนะครับเราก็มีการใช้ยากลุ่มพวกนี้เหมือนกันนะฮะน่าจะมียาที่เราใช้รักษาอยู่ประมาณเท่านี้เท่าที่ผมทราบนะประมาณ3ตัวนี่แหละหลักๆในการรักษาโรคพวกนี้แต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นตั้งแต่กำเนิดมักจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับนี่แหละดังนั้นวันนี้ก็มาเล่าเรื่องของ clubbing หรือนิ้วโป้งให้ฟังนะครับว่ามันแบ่งเป็น2ประเภทแบบ primary คือเป็นตั้งแต่กำเนิดนะครับเป็นตั้งแต่กำเนิดก็คือโรคPDP นะครับ pachydermoperiostosis กับแบบที่มันเป็น secondary คือมีเหตุผลมีสาเหตุ Pierre-Marie Bamberger syndrome หรือ disease นะครับแบบที่มีสาเหตุนี้เรามักจะเป็นเอาตอนโตนะครับเป็นตอนอายุเยอะนะเมื่อกี้ก็ไล่ให้ฟังว่ามีโรคอะไรบ้างถ้าแบบที่เป็นตั้งแต่กำเนิดก็มียีนผิดปกติอยู่2ตัวเป็นหลักๆนะครับมีแยกย่อยเป็นชนิดต่างๆแล้วแต่ความรุนแรงของโรคบางคนก็มีครบทุกอาการนะซึ่งของคุณโยชิดะเนี่ยไม่ใช่นะไม่ได้มีครบทุกอาการนะฮะก็อาจจะมีเฉพาะเรื่องของนิ้วอย่างเดียวของเขานะอันนี้ก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งเหมือนกันนะครับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาส่วนใครที่แบบมีนิ้วปุ้มตอนที่อายุเยอะแล้วเช่นแบบดูแล้วไอ้นิ้วมันปลายมันป่องๆเหลือเกินเหมือนไม้ตีกลองเลยไอ้อย่างเงี้ยต้องไปหาสาเหตุนะครับถ้าเป็นตั้งแต่เด็กๆนี้ไม่ต้องสนใจอะไรมันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดอยู่ๆแบบอายุ4 50 60แล้วเพิ่งมาปุ้มตอนนั้นเนี่ยคุณต้องไปหาเหตุผลแล้วนะครับเพราะมันมักจะมีโรคอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ในร่างกายนะครับโอเควันนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่าครอบคลุมทุกโรคนะมันอาจจะมีบางโรคซึ่งผมตกหล่นไปนะครับยังไงก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับโรคอะไรที่มันสามารถทำให้เกิดนิ้วปุ้มได้เนี่ยก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับอย่างหนึ่งที่ผมลืมไปคือหลอดลมอักเสบเรื้อรัง chronic bronchiectasis เนี่ยสามารถทำให้นิ้วปุ้มได้ด้วยเหมือนกันนะฮะวันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ